อันหนึ่ง ใช่ครับตัวนี้ก็เป็นตัวลอกสีนะเราจะใช้ก่อนมันจะได้ไม่เละเทะนะครับ ตอนนี้เราลงตัวนี้เสร็จแล้วเราลอกเสร็จแล้วลอกลงกระดาษทรายอีกก็ได้ใช่ไหม ใช่ครับ แล้วก็ขัดเก็บให้ผิวเนียนนะครับ โอ้โหเจ็บ แต่มากก็ออก อันนี้เพื่อนๆนำไปปรับ อันนี้เป็นพวกสีตลาดทั่วไปนะที่เขาทำกันนะครับแต่งหน้าแต่งตา โอเคใช่ไหม เป็นของเทที่ตลาดเรียกว่าทั่วรับถู รู้สึกว่าด้านมันจะออกได้หลังไม่หลังเลย ที่เวลาการทิ้ง เพราะด้านไม่มีนะ ใช่ขนาดแห้งออกประมาณนี้ประมาณ30 วิ จริงๆเนาะก็ไม่ถึงขนาดนั้นขอดูสีฟ้า3.2นะครับ 32ครับก็ อันนี้เริ่มได้แล้วยังหรือว่าเราต้องลงไปอีก เราต้องขัดกระดาษทราย